4. สัญญาณเตือนได้เวลาเปลี่ยนไปปัดน้ำฝน 1 ปัดแล้วสะดุด 2 ปัดแล้วมีเสียงดังกว่าปกติ 3 ปัดฝนไม่ทั่วไม่เกลี้ยง 4 ปัดแล้วฝืด